ครับเวลาที่เราทำอะไรให้ใครไม่ต้องไปสนใจจะได้อะไรแต่ที่แน่ๆคือเราได้ทำใช่ไหมโอเคอันนี้ช่วยบอกพอเอด้วยนะไหนใครเป็นตัวแทนของพอเอสุดท้ายแล้วนะเอาจริงเดี๋ยวจิตอาสาด้วยจิตอาสาด้วยครับทุกคน1 2